สวัสดีครับผมแป๊บซินโดรมครับเย้ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นนะครับท่อนโซโล่นะครับเพลงความจริงของ Odomos นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเย้ครับสำหรับเพลงความจริงของ Odomos นะครับก็เพลงนี้ตั้งสายปกตินะครับอยู่ในคีย์ดีนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองเล่นท่อนโซโล่ช้าๆให้ดูนะฮะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับก็ตอนแรกนะครับเล่นที่เป็นคู่8นะครับเล่นที่สาย2กับสาย4นะครับดูรูทที่สาย4ไว้นะครับรูทสาย4เนี่ยตอนแรกเล่นช่องที่7นะครับนิ้วชี้สาย4นะครับช่องที่7สาย4ช่อง7แล้วก็นิ้วก้อยเนี่ยจะเล่นช่องที่10นะครับจะระยะห่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสาย4กับสาย2นะครับแล้วก็ดูนิ้วชี้เป็นหลักนะครับแล้วก็ขยับฟอร์มนิ้วก้อยตามมาเลยนะฮะตอนแรกจะเป็นนิ้วชี้อยู่ที่ช่อง7ครับแล้วก็มาเป็นช่อง9แล้วก็มาช่อง4แล้วก็มากลับมาช่อง7อีกทีครับเสร็จแล้วก็จะเป็นช่อง9 11 12แล้วก็14ใหม่นะครับจะช้านะครับท่อนต่อมาเนี่ยยากนิดหนึ่งคือมันเร็วครับมันไม่ได้ยากคือมันจะเล่นเหมือนเดิมตลอดเลยทุกจนกว่าจะจบโซโล่แต่ว่าความยากของมันคือคล้องความคล้องตัวนะครับแต่ผมลองเล่นช้าๆให้ดูตอนแรกเล่นที่สาย2ช่องที่12 15ครับนะครับแล้วต่อมาช่องสาย2เหมือนเดิมช่องที่10 12ต่อมาสาย2เหมือนเดิมช่องที่7แล้วก็106โน้ตแล้วนะครับลองดูใหม่ต่อมานะครับขึ้นมาสาย3ช่องที่9แล้วก็11ครับแล้วก็ช่องที่7แล้วช่องที่9ครับแล้วก็ต่อมาช่องที่6ช่องที่7ครับจะเป็นนี้นะครับคราวนี้เล่นประกอบกันตั้งแต่แรกครับต่อมาจะเป็นสาย4ช่องที่9สาย3ช่องที่6แล้วก็สาย4ช่องที่7และ9ครับสไลด์มา9เอาใหม่นะฮะจะเป็น4โน้ตครับนะครับคราวนี้ประกอบกันตั้งแต่เมื่อกี้นะครับจนจบท่อนเลยนะครับไอ้แบบเนี้ยครับคราวนี้เดี๋ยวผมลองเล่นตั้งแต่แรกให้ดูนะครับอีกทีหนึ่งช้าๆนะครับประมาณนี้ครับเอาละครับเราก็ได้เห็นวิธีการเล่นกันไปแล้วนะครับนะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่กำลังอยากเล่นเพลงนี้แล้วกันครับพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ